นี่กลิ่นหอมของมะม่วงแล้วก็สีก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะคะเราคนไปเรื่อยๆใช้เวลานานพอสมควรจนกว่าสีมะม่วงจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มแล้วก็แห้งเริ่มแห้งเริ่มข้นนะคะเริ่มเหนียวนะคะ